สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Bandicam นะครับเพื่อให้เสียงมันออกในโปรแกรม Cubase นะครับเรามาดูกันว่าการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Cubase ให้มีเสียงออกมานี่เราทำยังไงกันนะครับก่อนอื่นเราเข้ามาที่โปรแกรม Bandicam นี้ก่อนนะครับจากนั้นให้เรามาที่วิดีโอนะครับแล้วเลือก Settingตรงนี้นะครับเลือกตามผมเลยนะครับที่ Sound นะครับตรงนี้เลือกเป็น Record Sound นะครับตรงนี้นะครับเลือกเป็น Voice Meter Output นะครับถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมนี้ก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ Google นะครับชื่อว่า Voice Meter นะครับจากนั้นให้ติ๊กที่ตรงนี้เป็น Mono นะครับแล้วก็มาเลือกที่ Sound Card ของเรานะครับคือของผม Sound Card เป็น Focus Light นะครับผมก็จะเลือกเป็นโฟกัสไลท์นะครับถ้าใครเป็นซาวการ์ดตัวอื่นก็เลือกตามซาวการ์ดของท่านนะครับบางคนเป็น M Audio หรือว่า Steinberg อะไรก็แล้วแต่ท่านก็เลือกเป็นตรงนั้นไปนะครับจากนั้นนะครับให้ท่านติ๊กที่โมโนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ติ๊กที่โมโนนี้นะครับเสียงมันจะดังข้างเดียวนะครับถ้าว่าเราติ๊กที่โมโนนี้เสียงมันจะดังสองข้างซ้ายขวานะครับจากนั้นให้มาติ๊กตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกด้วยนะครับตรงนี้นะครับครับผมแล้วจากนั้นเราก็มาที่ Setting นี้นะครับ Setting นี้นะครับเราเลือกตรงนี้นะครับตรง Playback นะครับให้เป็น Sound Card ของเรานะครับคลิกขวาแล้วก็เด้อถ้าใครยังไม่ได้เซตตรงนี้ก็เซตตรงนี้เป็น Default ไปนะครับจากนั้นที่ Record นะครับตรงนี้เราก็เลือกเป็นโฟกัสไลท์ของ Sound Card เราด้วยนะครับจากนั้นคลิกโอเคไปครับแล้วก็คลิกโอเคจากนั้นเรามาที่โปรแกรมVoice Meter ด้วยนะครับตรง Voice Meter นี่ครับตรง A1 นี้นะครับเราเลือกตรงนี้ให้เป็น MME Focus Light ของ Sound Card เรานะครับผมเคยเลือกติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กตรงนี้แล้วแต่ว่าเวลาเสียงออกมานะครับมันเสียงเพลงมันจะกระตุกในโปรแกรม Cubase นะครับฟังไม่ค่อยลื่นหูนะครับผมแนะนำให้เลือกตรงนี้ดีกว่าครับ MME โอเคครับจากนั้นเราก็ย่อภาพเราลงมาแล้วมาที่โปรแกรม Cubase นะครับโปรแกรม Cubase เรามาฟังดูนะครับว่ามันมีเสียงออกหรือเปล่าอ้อผมลืมไปครับที่ Studio นะครับที่ Studio ของโปรแกรม Cubase ให้เรามาที่ Studio Setup นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Voice Meter ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น Voice Meter นะครับไม่ใช่เลือกเป็น Sound Card Focus Light หรือว่า M Audio อะไรนะครับให้เลือกเป็น Voice Meter แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับจากนั้นเรามาฟังดูว่ามีเสียงหรือเปล่าครับเห็นไหมครับมีเสียงออกมาแล้วนะครับโอเคนะครับเสียงผมพูดก็ได้ยินใช่ไหมครับเสียงเพลงก็ได้ยินเห็นไหมครับง่ายทีเดียวครับใครที่ทำไม่ได้ก็ลองไปทำดูนะครับทำตามนี้นะครับโอเคนะครับใครที่ทำยังไม่ได้ก็ลองไปทำดูนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนนะครับที่มือใหม่นะครับยังไม่ถนัดในการใช้โปรแกรมนะครับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ